ละครับวันนี้เรามาถอดรหัสประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในโซเชียลมีเดียอุษาคเนย์ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องของเขาหรือเราแต่มันคือการต่อสู้ในสงครามอัตลักษณ์ที่เข้มข้นระดับประหลอดแตกถ้าเราจะพูดถึงความขัดแย้งทางวัฒนธรรมระหว่างไทยกับกัมพูชาเราต้องมองผ่านเลนของประวัติศาสตร์ที่มันบิดเบี้ยวและการพยายามสร้างตัวตนใหม่ของชาติที่สูญสิ้นทุกอย่างไปจนเกือบหมดสิ้นครับมาเลยครับมากระชากหน้ากากสงครามวัฒนธรรมที่ดูเหมือนจะเป็นแค่เรื่องโซเชียลแต่มันคือการโจรกรรมอัตลักษณ์ที่วางแผนมาอย่างเป็นระบบถอดรหัสกันไปเลยว่าทำไมดินแดนกัมพูชานี้ถึงกลายเป็นดินแดนแห่งการเคลมที่คนไทยทั้งประเทศต้องสายหน้าเราต้องย้อนกลับไปดูบาดแผลที่ลึกที่สุดของเขาครับอย่างยุคเขมรแดงไม่ใช่แค่การฆ่าฟันแต่มันคือการฆ่าวิญญาณของชาติศิลปินตัวจริงครูบาอาจารย์ที่สืบทอดวิชาตัวจริงถูกกวาดล้างไปเกือบ 100% ลองนึกภาพดูครับชาติที่ตื่นมาแล้วจำอะไรไม่ได้เลยไม่มีคนลำเป็นไม่มีคนเขียนงานจิตรกรรมเป็นไม่มีคนรู้วิธีถักทอผ้าที่วิจิตรแล้วคนพวกนั้นเขาทำยังไงคำตอบก็คือเขาไม่ได้เริ่มนับหนึ่งใหม่ด้วยหยาดเหงื่อตัวเองครับแต่เขาเลือกวิธีที่มักง่ายที่สุดคือการหันมามองเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยที่ฟูมฟักรักษาและพัฒนาศิลปะของตัวเองมาอย่างต่อเนื่องหลายร้อยปีโดยไม่เคยขาดสายเขาเห็นเรามีโขนที่สง่างามเขาก็อยากมีบ้างแต่ครูเขาตายกันไปหมดแล้วสิ่งที่เขาทำคือการลอกครับลอกทั้งเครื่องแต่งกายลอกทั้งท่ารำลอกแม้กระทั่งจังหวะดนตรีแล้วเอาไปป่าประกาศบอกโลกด้วยหน้าตาเฉยว่านี่คือของดั้งเดิมของฉันนี่คือจุดเริ่มต้นของคำว่าดินแดนที่หลอกลวงเพราะมันเริ่มจากการหลอกตัวเองก่อนแล้วจึงขยับไปหลอกคนทั้งโลกหมายเด็ดที่เขาใช้เคลมทุกอย่างคือภาพสลักบนกำแพงนครวัดครับนี่คือตรรกะที่ตลกที่สุดในประวัติศาสตร์อุษาคเนย์เลยก็ว่าได้กัมพูชามักจะอ้างว่าถ้ามีรูปสลักบนกำแพงแปลว่าสิ่งนั้นเป็นของเขมร 100% แต่ความจริงที่เขาไม่พูดก็คือศิลปะบนกำแพงเหล่านั้นคืออารยธรรมของโบราณทั้งสิ้นที่มีการผสมผสานของพราหมณ์ฮินดูและที่สำคัญคนสร้างก็ตายไปเกือบพันปีแล้วคนกัมพูชาปัจจุบันที่นั่งก้มหน้าเล่นมือถืออยู่ในประเทศตอนนี้หรือที่แอบลักลอบเข้ามาหางานทำในประเทศไทยคนพวกนี้ล้วนไม่มีความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณหรือการสืบทอดฝีมือจากคนสร้างนครวัดเลยแม้แต่น้อยแต่มักง่ายด้วยการใช้หินเป็นโฉนดเพื่อจะไปไล่เคลมสิ่งที่ไทยพัฒนาจนเป็นเอกลักษณ์ระดับโลกเช่นมวยไทยเขาเห็นมวยไทยดังระดับโลกมีมูลค่ามหาศาลกัมพูชาก็ไปขุดเอารูปสลักท่ารำมาบอกว่านี่ไงกุลคาแมทั้งที่กติกาหมัดวิธีการฝึกซ้อมหรือแม้แต่กางเกงมวยที่เขาใส่ก็ก๊อปปี้ไปจากเวทีมวยไทยทั้งนั้นแถมยังไปเอาท่าจากหนังเรื่ององค์บากมาใช้อีกบ้าไปแล้วแต่ก็นั่นแหละครับมองรวมๆแล้วนี่มันคือการปล้นกลางแดดโดยใช้อดีตเป็นอาวุธความลึกของประเด็นนี้อยู่ที่เรื่องคำว่าคุณภาพครับวัฒนธรรมไทยของจริงนั้นสวยสดงดงามมาตั้งแต่อดีตแล้วโดยเฉพาะในสมัยรัตนโกสินทร์คือการขัดเกลาหรือ refinement จนถึงขีดสุดเราเอาวัตถุดิบทางวัฒนธรรมในภูมิภาคมาเจียรนัยจนกลายเป็นอัญมณีที่สวยงามที่สุดไม่ว่าจะเป็นภาษาชุดไทยที่ดูสง่าหรืออาหารที่พิถีพิถันแต่สิ่งที่กัมพูชาทำคือการพยายามทำวิศวกรรมย้อนกลับหรือ back engineering เขาเห็นผลลัพธ์ที่สวยงามของไทยและพยายามทำเลียนแบบให้เหมือนที่สุดแต่ปัญหาคือของที่มันทำออกมามันไม่มีจิตวิญญาณไงครับลายผ้าที่เขาเคลมว่าของเขาถ้าคนรู้จริงมองจะเห็นเลยว่ามันคือการเอาลายไทยไปบิดเบือนแข่งทื่อลายกนกที่ชดช้อยของไทยถูกเอาไปเขียนแบบแข็งกระด้างแล้วบอกว่าเป็นศิลปะเขมรนี่คือความพยายามที่จะสวมรอยเป็นเจ้าของผลงานที่ไทยเป็นคนเจรไนยทำไมกระแสการเคลมถึงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นก็เพราะมันคือการเมืองครับรัฐบาลกัมพูชารู้ดีว่าถ้าคนในชาติไม่มีที่ยึดเหนี่ยววิธีที่ง่ายที่สุดคือการสร้างศัตรูร่วมและประเทศไทยคือเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบ
เขาปลูกฝังเด็กในโรงเรียนกัมพูชาให้เชื่อว่าไทยขโมยทุกอย่างไปจากกัมพูชาเพื่อสร้างความเกลียดชังและล้างสมองให้คนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมาทวงคืนสิ่งที่พวกเขามโนไปเองว่าเป็นของเขาเคลมขุนช้างขุนแผนเคลมนาฏศิลป์เคลมสงกรานต์เคลมกางเกงช้างและอย่างอื่นอีกเพียบความน่ากลัวคือเขาทำอย่างเป็นขบวนการมีการปั่นกระแสในระดับสากลเพื่อให้ชาวต่างชาติที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์สับสนนี่คือเหตุผลที่ไทยเราต้องเลิกใจดีเพราะนี่ไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแต่มันคือการคุกคามอธิปไตยทางปัญญามาต่อกันครับคุณผู้ชมเราจะมากระเทาะเปลือกจิตวิทยาเบื้องหลังพฤติกรรมที่เรียกว่าโหยหาอดีตจนเบียดเบียนปัจจุบันของพวกกัมพูชารายนี้กันต่อให้ถึงแก่นนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความอยากได้อยากมีแต่มันคือสภาวะวิกฤตทางตัวตน Identity Crisis ระดับมหาภาคที่น่าสนใจและน่าสะพรึงกลัวในเวลาเดียวกันถ้าเราวิเคราะห์ด้วยเลนส์ทางจิตวิทยาและสังคมวิทยาเราจะเห็นปีศาจ3ตนที่สิงสู่อยู่ในความนึกคิดของพวกกัมพูชาครับในทางจิตวิทยาเมื่อบุคคลหรือชาติเผชิญกับความล้มเหลวอย่างรุนแรงเช่นสงครามกลางเมืองและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ทำลายทุกอย่างจนพินาศจิตใต้สำนึกจะสร้างกลไกป้องกันตัวที่เรียกว่าการสร้างความภูมิใจที่เกินจริงขึ้นมาเพื่อหนีจากความเจ็บปวดในปัจจุบันอย่างในตอนนี้กัมพูชาในปัจจุบันมี GDP และอิทธิพลทางวัฒนธรรมตามหลังไทยอยู่หลายขุมความรู้สึกด้อยกว่าแบบนี้มันค้ำคออยู่ครับดังนั้นการตอบสนองของกัมพูชานั้นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้รู้สึกว่าฉันเก่งคือการขุดเอาเรื่องเมื่อ 1,000 ปีก่อนมาขยายความให้เกินจริงและเอามากดทับความสำเร็จของไทยในปัจจุบันโดยใช้ตรรกะคือต่อให้ตอนนี้ฉันแย่แต่ฉันเคยเป็นเจ้าของทุกอย่างของเธอนะซึ่งจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเขมรเป็นแค่กลุ่มรับใช้หรือทาสให้ขอมนี่คือการปลอบใจตัวเองเพื่อให้มีที่ยืนในเวทีโลกแต่มันดันกลายเป็นการล้ำเส้นเพื่อนบ้านนี่คืออาการที่คนในกลุ่มหนึ่งเชื่อว่ากลุ่มของตนเองวิเศษกว่าคนอื่นและควรได้รับการยกย่องเป็นพิเศษแต่ในขณะเดียวกันก็มีความระแวงหรือพารานอยว่าคนอื่นจะมาขโมยความยิ่งใหญ่นั้นไปดังนั้นจึงต้องการสร้างเรื่องเล่าลวงโลกพวกเขาจะสร้าง Echo Chamber หรือห้องแห่งเสียงสะท้อนขึ้นมาในโซเชียลมีเดียใครพูดความจริงที่ไม่เข้าหูจะถูกรุมประชาทัณฑ์ทางออนไลน์ทันทีแน่นอนว่ามันต้องมีความบิดเบี้ยวความหลงตัวเองนี้ทำให้คนกัมพูชาไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรคือรากเหง้าและอะไรคือการพัฒนาเขาจะเหมาเข่งว่าทุกอย่างที่ดูดีในย่านนี้ต้องเริ่มมาจากเขมรเท่านั้นนี่คือสภาวะที่จิตวิทยาเรียกว่า grandiosity หรือการสำคัญตนผิดอย่างมหันต์นี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุดครับกัมพูชาเลือกที่จะสวมบทบาทผู้ถูกกระทำหรือวิกทิมอยู่ตลอดเวลาในหน้าประวัติศาสตร์ที่เขาสอนกันเองต้องโทษคนอื่นไว้ก่อนแทนที่จะหันมามองว่าทำไมวัฒนธรรมตัวเองถึงหยุดชะงักเขาเลือกที่จะบอกว่าไทยขโมยไปฝรั่งเศสลำเอียงเวียดนามจ้องจะฮุบผลที่ตามมาก็คือเมื่อเขมรคิดว่าเขมรเป็นเหยื่อเขมรจะรู้สึกว่าตนเองมีสิทธิ entitlement ที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อทวงคืนแม้กระทั่งการขโมยผลงานคนอื่นมาเป็นของตนเองโดยไม่รู้สึกผิดเพราะเขามองว่ามันคือการเอาคืนไม่ใช่การขโมยและแน่นอนครับว่าอะไรเหล่านี้มันก็ย่อมทำให้เกิดผลกระทบกับเขมรในปัจจุบันการเดินเกมจิตวิทยาแบบนี้ส่งผลเสียต่อตัวกัมพูชาเองอย่างมหาศาลซึ่งเราเริ่มเห็นผลลัพธ์ชัดเจนขึ้นทุกวันครับมันมีหลายประเด็นด้วยกันเลยอย่างเช่นที่เราจะพูดต่อจากนี้ครับเมื่อเขมรมัวแต่เอาพลังงานไปเคลมของเก่าและก๊อปปี้ของเพื่อนบ้านเขมรจะคิดเองไม่เป็นครับคนรุ่นใหม่ในกัมพูชาจะเติบโตมาพร้อมกับความคิดที่ว่าไม่ต้องสร้างแค่ไปทวงคืนจากไทยก็พอผลคือเขาสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของตัวเองไม่ได้จริงๆสักทีเพราะพื้นฐานมันมาจากการเรียนแบบไม่ใช่การสร้างสรรค์โลกโซเชียลยุคนี้ความลับไม่มีหรอกครับ
เมื่อเขมรพยายามไปเคลมอะไรที่มันค้านสายตาโลกอย่างเช่นเคลมชุดไทยหรือเคลมประเพณีที่ไทยทำมาต่อเนื่องมันทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเขากลายเป็นตลกในสายตาโลกนักท่องเที่ยวหรือนักลงทุนที่รู้ประวัติศาสตร์จริงๆจะมองว่านี่คือชาติที่ขาดความซื่อสัตย์ทางวิชาการแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายมันก็อยู่ที่ไทยเองด้วยจะเอาจริงหรือจะปล่อยละเลยแบบที่เป็นข่าวทุกวันนี้การพยายามสร้างความเกลียดชังต่อไทยเพื่อปลุกใจคนในชาติ Nation Building by Hatred ทำให้ความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นไปได้ยากขึ้นสุดท้ายเขาก็จะเหลือเพื่อนแค่ไม่กี่ประเทศที่หวังผลประโยชน์จริงๆส่วนเพื่อนบ้านที่ควรจะร่วมมือกันพัฒนาเศรษฐกิจกลับต้องมานั่งระแวงกันเรื่องกางเกงช้างหรือท่ารำคนเขมรรุ่นใหม่จะแยกไม่ออกว่าอะไรคือของจริงที่เขาเหลืออยู่จริงๆกับอะไรคือของที่เคลมมาเมื่อพื้นฐานความรู้ถูกสร้างบนคำโกหกวันหนึ่งเมื่อความจริงถูกตีแผ่ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์สากลเด็กเหล่านี้จะเกิดอาการโซลครัชชิ่งหรือจิตวิญญาณแตกสลายเพราะพบว่าความภูมิใจที่เขามีมาตลอดชีวิตมันคือภาพลวงตาสุดท้ายแล้วครับไม่ว่าเขาจะเคลมไปอีกกี่พันอย่างไม่ว่าเขาจะพยายามจดทะเบียนยูเนสโกด้วยวิธีที่ซิกแซกใช้ลูกไม้แค่ไหนแต่อย่าลืมนะครับว่าโลกใบนี้มันหมุนด้วยความจริงไทยเราไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะเราบอกว่าเรายิ่งใหญ่แต่เรายิ่งใหญ่เพราะเราสร้างและเรารักษาเรามีครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาจากรุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดตอนเรามีมาตรฐานการผลิตซอฟต์พาวเวอร์ที่โลกยอมรับดินแดนที่อยู่ได้ด้วยการขโมยป้ายชื่อคนอื่นมาแปะบ้านตัวเองอย่างกัมพูชาสุดท้ายวันหนึ่งเมื่อความจริงปรากฏเขาก็จะไม่เหลืออะไรเลยนอกจากความว่างเปล่าที่เขาพยายามปกปิดมาตลอดหลายปีของจริงไม่ต้องพูดเยอะของก๊อปเกรด A ต่อให้เหมือนแค่ไหนมันก็คือของปลอมอยู่วันยังค่ำยังไงถ้าคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆกันต่อแล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องที่นำเสนอนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเอพิโซดหน้าครับ